IT ประจำบ้านสวัสดีครับคลิปนี้เป็นการรีวิวเครื่องกำจัดเศษอาหาร Mr. Robot นะครับตัวนี้เป็น Food Waste Disposer นะครับตัวนี้ก็เป็นการเอาเศษอาหารมากำจัดแล้วก็มาทำเป็นปุ๋ยนั่นเองเข้าใจว่าสามารถทำเป็นปุ๋ยได้จริงๆผมไม่ได้ซื้อนะครับจะเป็นญาติที่บ้านซื้อก็เลยยืมมารีวิวก่อนนะครับตัวนี้สำหรับคนที่อยู่บ้านหรืออยู่คอนโดแล้วก็อยากมีส่วนช่วยรักโลกก็เครื่องนี้เป็นเครื่องสำหรับคนยุคใหม่นะครับสามารถที่จะกำจัดเศษอาหารได้เอามาเป็นปุ๋ยได้แล้วก็บางอย่างเนี่ยเราสามารถที่จะกำจัดได้เอาน้ำออกแล้วก็เอามาเป็นปุ๋ยได้นะครับไม่จำเป็นต้องทิ้งในถังขยะเปียกทั้งหมดนะครับเราอาจจะทิ้งเฉพาะส่วนที่เป็นพลาสติกแล้วก็ส่วนที่เป็นเศษอาหารที่สามารถย่อยได้ทำเป็นปุ๋ยได้ทำแห้งได้ก็สามารถเอามาใช้เครื่องนี้ได้นะครับตัวเครื่องขนาดแค่นี้ครับเนี่ยดูมือผมนะเทียบกันกับมือแล้วก็ขนาดไม่ใหญ่มากนะครับขนาดก็น่าจะเล็กกว่าไมโครเวฟนิดหน่อยนะครับมาดูใกล้ๆตัวเครื่องเนี่ยเขาจะวางท่านี้นะครับจะเป็นเหมือนเอียงๆนิดนึงเท่าที่ผมสังเกตก็คือเขาจะพอวางแบบนี้มันไม่ได้คือเขาออกแบบไปให้เป็นท่าเอียงนะครับแล้วก็ดูด้านล่างนิดนึงตรงนี้จะมีมิสเตอร์โรบอทอยู่เป็นโลโก้อยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะเวลาวางก็จะวางท่านี้เขาเขียนว่าฝาปิดจะมีอุณหภูมิสูงขณะเครื่องทำงานนะครับเข้าใจว่าตัวนี้เขาจะเป่าแห้งด้วยโอ้โหมาดูกันว่าเขากินกำลังไฟเท่าไหร่นะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้เป็นปุ่มสัญลักษณ์เปิดแล้วก็มีวอลลุ่มตรงนี้ด้วยไม่แน่ใจผมขอศึกษาก่อนนะแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นปุ่ม play หยุดแล้วก็ตั้งเวลานะครับตัวหนังสือก็จะเป็นออกสีเงินนิดนึงนะครับนี่นะจะเป็นสีออกเทาๆมันสะท้อนไฟนะครับตัวนี้ก็จะเป็น low medium large power volume นะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะมี quick standard แล้วก็ ferment start mode นะครับแล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุมลายโค้งนิดนึงนะครับเป็นทรงนี้นะส่วนด้านนี้เข้าใจว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นเศษอาหารนะครับ Activate Carbon Filter วิธีเปลี่ยนไส้กรองเข้าใจว่าตรงนี้จะมีไส้กรองอยู่ไส้กรองกรณีที่ดูดลมออกนั่นเองนะครับตรงนี้ก็น่าจะเป็นลมเป่าออกเดี๋ยวมาสังเกตการทำงานอีกทีตรงนี้เขาบอกว่า Hot Surface Do Not Touch ตัวนี้อุณหภูมิสูงนะครับก็เป็นเครื่องที่ต้องให้ความร้อนในการระบายน้ำออกให้เหลือเฉพาะเศษอาหารที่เป็นของแข็งอาจจะเอาไปทำปุ๋ยก็น่าจะทำนองนั้นนะครับลองดูด้านหน้าครับส่วนนี้มีบริเวณที่เป็นตะแกรงอยู่ตรงนี้โอ้มีฝุ่นดำเล็กน้อยนะครับตะแกรงตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นลมเข้าหรือเปล่าตรงนี้ก็น่าจะเป็นฟิลเตอร์นะครับตรงนี้นะที่เขาถอดออกมานะครับตรงนี้เป็นมิสเตอร์โรบอทนะครับส่วนด้านล่างก็เป็นเชงเข้าใจว่าเป็นรุ่นเชงมียี่ห้ออยู่ตรงนี้ด้วยโมเดลเชง Product Name Food Waste Disposer นะครับแล้วก็เสียบปลั๊กไฟบ้านเรา220-240กินไฟ500วัตต์โอ้500วัตต์นี่ก็คือเตารีดดีๆนี่เองนะครับเตารีดกำลังต่ำนะเข้าใจว่าค่อนข้างกินเยอะมีหมุดกันลื่นมาให้ด้วยสีดำๆนะครับสีดำ3หมุดค่อนข้างจะหนึบพื้นมากๆนะครับเขามีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้บริเวณที่เป็นฝาก็จะมีสัญลักษณ์ปิดล็อกกุญแจถ้าเลื่อนมาตรงนี้ก็คือเปิดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้ฝาก็จะมียางตรงนี้เป็นยางเพื่อกันลมออกนะครับให้แนบสนิทส่วนด้านในก็จะเป็นคำเตือนนะครับบริเวณนี้จะบอกว่าตรงนี้ค่อนข้างร้อนนะเป็นเซอร์เฟซนะครับตรงนี้ดึงออกมาได้ข้างในเป็นวัสดุโลหะเฉยๆนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เข้าใจว่าตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่สัมผัสมีไฟออกมาตรงนี้เป็น3ขานะครับมันนำไฟฟ้าตรงนี้นะตรงนี้เป็นขั้วนำไฟฟ้ามี3ขาตรงกลางเข้าใจว่าเป็นคล้ายๆกับเครื่องปั่นนะครับบริเวณถังใส่อาหารเข้าใจว่าตรงนี้ล้างได้นะครับแล้วก็ตรงนี้มีหูหิ้วเนี่ยหิ้วได้พอดีเลยหิ้วออกมาแล้วก็
ระวังอุณหภูมิสูงเข้าใจว่าตรงนี้คงร้อนมากๆนะครับบริเวณด้านข้างมีที่ปั่นเศษอาหารตรงนี้ตรงนี้เป็นใบปั่นเนี่ยครับปั่นเศษอาหารให้แตกละเอียดนะตัวนี้เป็นเข้าใจว่าคล้ายๆใบมีดนี่แหละแต่ว่ามันไม่มีคมเล็กน้อยแค่มุมเอียงเท่านั้นเองไม่ได้มีคมอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นตัวดักไว้ตีกับเศษอาหารให้มันแตกละเอียดแล้วก็ด้านในล้างง่ายคล้ายๆกับเคลือบเซรามิกมานะครับค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวส่วนด้านล่างตรงนี้ก็แค่น็อตอะไรไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีขานำไฟฟ้า3ขาก็เข้าใจว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นขั้วลบนะครับตรงนี้นะแล้วก็ให้ความร้อนตรงนี้ด้วยตรงนี้น่าจะเป็นลวดนำความร้อนพอไฟนำความร้อนมาปุ๊บเนี่ยครบวงจรตรงนี้ก็ร้อนส่วนตรงนี้ก็หมุนกับด้านล่างตรงนี้ด้านล่างหมุนผมสงสัยว่าตรงนี้คืออะไรก็เลยลองแกะดูนะครับพอจะคาดเดาได้ว่าตรงนี้เขาเป็นไส้กรองนะครับตรงนี้เป็น O แล้วก็มีนิวกรณีใส่ของใหม่เข้าไปนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเขามีให้ซื้อเป็นอะไหล่เลยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะต้องถอดออกมาเพื่อใส่คาร์บอนเข้าไปตรงนี้คือลมที่ดูดออกมานะครับแล้วก็ออกมาด้านล่างนะครับเข้าใจว่าประมาณนี้เดี๋ยวลองแกะดูตรงนี้เนี่ยจะเป็นคาร์บอนผมเจอสาเหตุแล้วว่าที่มันเห็นเศษดำๆตรงนี้มันมีดำฝุ่นเยอะๆเนี่ยคือคาร์บอนนะครับตรงนี้เป็นคาร์บอนซึ่งคาร์บอนตรงเนี้ยเข้าใจว่าเป็นคาร์บอนกรองเวลาที่จะดูดความร้อนออกมาก็จะกรองด้วยคาร์บอนเพื่อไม่ให้ออกไปสู่ภายนอกไม่ได้ใช้ HEPA นะครับตัวนี้ใช้คาร์บอนที่เขาบอกว่าคาร์บอนฟิลเตอร์บล็อกเนี่ยครับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถหมุนเพื่อเปลี่ยนเฉพาะคาร์บอนได้หรือเปล่าผมหมุนไม่ออกนะต้องลองปรึกษาเขาดูนะครับหรืออาจจะต้องเปลี่ยนทั้งบล็อกนี้เลยหรือเปล่าแล้วก็จะมี2ฝั่งนะตัวด้านบนด้วยนะครับด้านบนต้องใช้เล็บแงะนิดนึงแงะออกมาแบบนี้ด้านบนก็มีคาร์บอนเหมือนกันตัวเนี้ยครับดำเลยตรงนี้คือมีเศษฝุ่นเยอะมากคาร์บอนเยอะๆเลยนะครับดำๆต้องระวังด้วยนะนึกว่าจะมี HEPA ฟิลเตอร์แบบไส้กรองสักหน่อยนะครับปรากฏว่าใช้คาร์บอนก้อนคาร์บอนแท่งเป็นสี่เหลี่ยมเป็นบล็อกเป็นก้อนกลมก็มีนะซึ่งตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าตกลงดีหรือไม่ดียังไงนะครับเป็นการออกแบบของเขาเนี่ยก็ใส่ประมาณนี้ดันด้านบนเข้าไปก่อนนะครับดันด้านบนเข้าไปแล้วก็กดเข้าไปประมาณนี้นะครับโอเคเข้าไปแล้วแล้วก็ใส่ตัวนี้ตามเข้าไปตัวนี้กดลงไปตรงๆนะครับโอเคเนี่ยเข้าแล้วเรามาดูคู่มือครับคู่มือการใช้งานเบื้องต้นก็ before use เนี่ยครับเขาให้เตรียมแล้วก็เช็คฟิลเตอร์นะครับแล้วก็ install dip tray ตรงนี้จะมีเทรอยู่ตรงนี้นะครับใส่เข้าไปฝั่ง in use นะครับเขาก็จะมีเขียนไว้ว่าให้เปิดฝานะแล้วก็ถอดจากนั้นเอาอาหารลงไปหมุนฝาปิดกลับมาที่เดิมกด place volume นะครับเพื่อที่จะเปิดหลังจากนั้นก็เลือกว่าจะเอาขนาดไหนนะครับวอลลุ่มมี low medium large หลังจากนั้นก็โหมดครับฝั่งขวาจะเอาโหมดไหนนะครับหลังจากนั้นก็ลอง place ที่โหมดเพื่อ start นะครับก็คือกดค้างที่ฝั่งขวาโหมดเพื่อ start หลังจากนั้น after use ข้างล่างก็คือจะต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเก็บเศษจากนั้นก็เอาถังไปล้างทำความสะอาดนะครับเบอร์6นะแล้วก็เอามาตากให้แห้งจากนั้นเอากลับมาที่เดิมนะครับแค่นี้อันนี้คือหลักการของเขาแล้วก็บริเวณนี้จะมีคล้ายๆกับจอบเล็กๆมาให้ด้วยเป็นคล้ายๆกับพลั่วครับตัวนี้ก็งัดออกมาได้เลยเอาไว้ดึงเศษอาหารกรณีที่คุณเศษอาหารติดถังนะครับก็เอาตัวนี้ไปแซะเขาบอกว่าให้ใช้พลาสติกเท่านั้นเพื่อป้องกันเซรามิกเป็นรอยนะครับก็ใช้ตัวนี้ก็เก็บเข้าที่เดิมนะครับส่วนสายไฟที่ให้มาเส้นใหญ่มากนะครับก็เหมาะกับ500วัตต์แต่ก็ไม่ได้ยาวเท่าไหร่เพียงแค่1เมตรนะครับให้ความยาวมา1เมตรแล้วบริเวณหัวค่อนข้างโอเคดีแน่นดีขาใหญ่เป็นแบบ2ขาเท่านั้นเองนะครับรองรับได้16แอมป์250โวลต์ก็ถือว่าเหลือเฟือนะครับกับกำลังไฟแค่นี้ก็จับดีถนัดมือแน่นดีนะครับ
ทุกอย่างโอเควัสดุสวยสมกับเป็นยี่ห้อมิสเตอร์โรบอทนะครับออกมาได้ดีสวยงามอันนี้ก็ถือว่าชมนิดนึงมีคู่มือมาให้ตามนี้คู่มือจะเป็นภาษาไทยด้วยนะครับวิธีการใช้งานอย่างละเอียดสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้เนี่ยครับเป็นภาษาไทยชัดเจนมากสวยงามเดี๋ยวเรามาลองกันเลยครับสำหรับวิธีใช้งานเครื่องกำจัดเศษอาหารมิสเตอร์โรบอทก็เริ่มด้วยวางเครื่องในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับตามนี้เอียงๆหันด้านหน้ามาหาเรานะครับแล้วก็เสียบปลั๊กให้เรียบร้อยหลังจากนั้นติดตั้งถาดนะครับคุณก็ต้องสวมตัวที่เอาไว้รองคาร์บอนด้านหลังให้แน่นๆนะครับสวมเข้าไปให้พอดีนะแล้วก็ถัดจากนั้นตัวนี้เป็นถังครับที่จะใส่เศษอาหารนะครับวางตั้งให้แกนตรงนี้อยู่ด้านบนแล้วก็บริเวณนี้อยู่ตรงบากตรงนี้พอดีนะครับบากตรงนี้นะแล้วก็วางลงไปมันจะสวมตรงนี้พอดีตรงนี้ครับแกนลงไปจะสวมตรงนี้พอดีสังเกตดูวางหมุนหาตำแหน่งนิดนึงนะครับโอเคลงแล้วก็วางตรงนี้ลงนะครับจะอยู่ท่านี้พอดีสังเกตดูตรงเนี้ยที่เป็นลูกศรจะอยู่ด้านล่างพอดีนะครับหลังจากนั้นคุณจะเห็นโค้ดตัวนี้นะครับโค้ดตัวนี้เนี่ยเป็นการบอกว่าฝายังไม่ได้ปิดเดี๋ยวดูที่คู่มือก็ได้นะครับหลังจากนั้นก็ปิดฝาครับปิดฝาปกตินี่แหละครับหมุนให้แน่นนะครับโอเคพอปิดฝาแน่นแล้วทุกอย่างโอเคตอนนี้ไฟอยู่ที่มีเดียมนะครับแล้วก็เวลาอยู่ที่4 นาทีครึ่งนะครับเป็นโหมดสแตนดาร์ดแล้วก็มีสตาร์ทโหมดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ผมยังไม่ใส่เศษอาหารนะผมจะใส่เศษอาหารก่อนเปิดฝานะครับหลังจากนั้นก็เอาเศษอาหารที่คุณมีใส่ลงไปผมมีเปลือกแตงโมนะครับซึ่งเปลือกแตงโมเข้าใจว่ามันคงเหลือเศษไม่เยอะหรอกแล้วก็มีข้าวกับเปลือกไข่ครับมีเศษข้าวเหนียวตอนนี้มีลาขึ้นด้วยแล้วก็มีขนมปังครับตัวนี้เป็นแซนด์วิชนะครับค่อนข้างแข็งและเหนียวนะโอเคน่าจะประมาณนี้พอแล้วพร้อมแล้วก็ปิดฝาครับปิดฝาให้ลงล็อกประมาณนี้แล้วก็หมุนครับหมุนจนเขาขึ้นเวลาโอเคดูเหมือนว่าต้องใช้เวลา4 นาที30 วินาทีในการกำจัดเศษอาหารแล้วก็ทำให้เป็นผงเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้เขาบอกว่าเราฝั่งเนี้ยถ้ากดเลือกความแรงก็กดตรงนี้กดเป็น low medium large นะครับเข้าใจว่าตรงเนี้ยน่าจะเป็นขนาดของเศษอาหารนะครับเป็นความแรงนั่นเองนะครับกดเลือกได้เป็น medium อยู่แล้วก็ฝั่งนี้เป็นเวลานะครับกดเลือกตัวนี้เป็นใช้เวลา16 นาทีเลยนะเข้าใจว่าเขาเขียนว่า ferment ดูเหมือนจะเป็นการหมักดองคล้ายๆกับใช้เวลาบ่มเยอะๆครับประมาณนั้นแล้วก็ควิกนี่3 นาทีครึ่งสแตนดาร์ดนี่4 นาทีนะครับแล้วเวลาจะใช้งานก็คือกดค้างครับเนี่ยครับเขาก็จะเริ่มหมุนแล้วนะครับเขาเริ่มจากหมุนเบาๆก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าจะมีหมุนแรงกว่านี้หรือเปล่านะครับด้วยมุมด้วยองศาพอเอามาใส่เนี่ยมันน่าจะมีการบดกันพอดีแล้วก็ดูเหมือนว่ามีความร้อนด้วยนะครับตรงนี้เริ่มมีไอลองปรับดูครับรู้สึกว่าปรับโหมดไม่ได้นะครับระหว่างที่เครื่องกำลังทำงานไม่สามารถปรับโหมดได้ส่วนปรับเวลาสามารถหยุดได้ครับแล้วก็ต่อครับซึ่งในระหว่างเครื่องทำงานนะครับมาดูกำลังไฟกันตอนนี้กินไฟอยู่ที่ประมาณ489 วัตต์นะครับตัวสีเหลืองนะ
486นะก็ตีสักเกือบ500นะครับประมาณ490วัตต์นี้ก็ถือว่าค่อนข้างกินไฟนิดนึงร้อนตลอดเวลาเลยนะครับแต่ก็ได้อยู่นะเหมือนใช้เตารีดเรื่อยๆเพราะว่าปกติแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดพัดลมเนี่ยพัดลมตั้งโต๊ะมันอยู่ที่ประมาณ35วัตต์นะแต่คุณเห็นไหมตัวนี้กินไฟ487วัตต์เลยมันหลายเท่าของพัดลมเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นการให้ความร้อนนะก็อยู่ที่ 2.16 แอมป์เลยครับของ225โวลต์นะ 2.16 แอมป์ค่อนข้างกินไฟนิดนึงตอนนี้ผ่านมาประมาณ14นาทีนะครับจริงๆผมเข้าใจผิดนะผมเข้าใจว่าเป็น4นาที30วิผิดขนาดเลยครับจริงๆแล้วมันคือ4ชั่วโมง30นาทีนะครับตอนนี้ผ่านไปประมาณ14นาทีกลายเป็นว่าเหลืออยู่4ชั่วโมงนะครับตอนนี้ค่าไฟก็อยู่ที่ 0.1 หน่วยแล้วนะครับถ้า1หน่วยเนี่ยมันกลายเป็นว่า4บาทนะรู้สึกว่ากินไฟน่าดูเลยครับตอนนี้เหลืออีก4ชั่วโมงเพิ่งผ่านไป14นาทีก็กินไฟเยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมอาจจะใช้งานไม่ถึง4ชั่วโมงนะครับอาจจะตัดจบก่อนหรือไม่ก็อาจจะครึ่งนึงนะเพื่อที่จะประหยัดไฟนะครับตัวนี้ยืมเข้ามาใจจริงผมก็ไม่ได้คิดว่าจะซื้อหรอกนะครับไหนๆก็มีเครื่องแล้วก็ขออนุญาตรีวิวให้ชมนะครับเพื่อเป็นข้อมูลไว้ให้ก็แล้วกันตอนนี้ก็อยู่ที่488วัตต์ครับกับไฟที่ใช้ไปแล้ว 0.1 หน่วยนะครับรู้สึกว่าตรงนี้จะมีไอ้น้ำครับโอ้โหร้อนมากร้อนเหมือนกับว่าเวลาที่เราใช้นึ่งไข่ใช้หม้อนึ่งอะครับทุกอย่างเดือดไปหมดเลยตรงนี้ร้อนมากๆเดือดแล้วลองสังเกตดูควันด้านหลังนะครับตรงนี้นะควันเนี่ยไอร้อนออกมาเลยร้อนเลยนะครับบริเวณนี้ที่ลมเป่าออกมาเนี่ยโอ้โหมือโดนไม่ได้เลยเดี๋ยวพองคือมันร้อนสุดๆเลยครับตรงนี้บริเวณนี้นะครับควันออกมามันคือไอน้ำเดือดนั่นเองออกมาด้านล่างนะครับตัวนี้ก็ติดไม่อยู่ละอาจจะต้องแกะอย่างเดียวบริเวณนี้เหมือนมีการดูดความร้อนความชื้นออกด้านนอกพร้อมกับความชื้นนั้นมันร้อนพอความร้อนในด้านในที่เขาจะพยายามระบายอากาศที่มันชื้นที่มันเป็นไอน้ำออกมาพร้อมกับความร้อนนะครับมันก็กลายเป็นว่าตรงนี้มีไอร้อนออกมาโอ้โหมันเหมือนกับหม้อนึ่งที่มีความร้อนออกมาเยอะๆครับบริเวณนี้แตะไม่ได้เลยเพราะมันร้อนมากๆด้วยความอยากรู้นะครับขอลองสักหน่อยลองสต็อปแล้วก็ลองเปิดดูจริงๆมันร้อนมากนะครับร้อนมากๆนะต้องระวังนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตรงเนี้ยไอร้อนเต็มเหมือนเวลาที่เราใช้ซึ้งใช้หม้อต้มโอ้โหมันคือการบดแล้วก็ให้ความร้อนไปด้วยนั่นเองนะครับเรามาลองกันว่าถ้าเกิดเอามาหมุนใส่กับที่เดิมเนี่ยมันจะทำงานต่อได้ไหมเป็นข้อมูลไว้ให้ท่านผู้ชมด้วยนะครับโอเคเริ่มใหม่เวลายังอยู่ครับเวลายังอยู่สามารถต่อได้เลยนะครับเดินต่อด้วยข้างในก็คือเศษอาหารที่มันเริ่มบดแล้วเริ่มให้ความร้อนแล้วเริ่มหนืดแล้วนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงกว่าๆนะครับตั้งแต่430นะครับตอนนี้ลดลงมาถึง323ก็1ชั่วโมงเศษมาดูกันว่าค่าไฟจะเป็นเท่าไหร่นะครับตอนนี้ไฟที่ใช้ไปก็อยู่ที่ 0.37 หน่วยนะครับ 0.37 หน่วยเข้าใจว่าน่าจะประมาณบาท50ไม่เกิน2บาทตีคร่าวๆนะครับสังเกตดูกำลังไฟเขาจะลดลงเหลือประมาณ 7.8 วัตต์ก็ประมาณ8วัตต์เท่านั้นเองซึ่งตอนนี้ความร้อนทำให้น้ำระเหยออกไปเกือบหมดแล้วนะครับหมายความว่าตอนนี้กำลังไฟลดค่าไฟก็จะลดลงด้วยเหมือนกินไฟน้อยลงครับประมาณนั้นมาหยุดดูนะครับเราเปิดดูต้องระวังความร้อนด้วยนะผมจะเปิดให้ชมนะครับตอนนี้ก็เหลือเป็นแห้งๆนะครับค่อนข้างหนืดแล้วเข้าใจว่าอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะกลายเป็นสีดำนะครับแล้วก็พอไอ้น้ำระเหยออกหมดเนี่ยมันจะเริ่มแข็งพอเริ่มแข็งแล้วแตกเป็นผงนะครับก็เหลือเวลาเยอะนะใช้เวลาที่ผมตั้งตั้งแต่ตอนแรกคือประมาณ4ชั่วโมงครึ่งนะครับตอนนี้ก็เหลือ3ชั่วโมง
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ตีคร่าวๆนะครับมีโอกาสเป็นไปได้ว่าในแต่ละรอบเนี่ยซึ่ง4ชั่วโมงครึ่งคำนวณค่าไฟออกมาแล้วอาจจะประมาณ 4-5 บาทต่อครั้งนะครับก็ประเมินคร่าวๆนะซึ่งผมไม่แน่ใจไม่น่าจะเกิน5 บาทหรอกนะครับต่อครั้งนะกลายเป็นว่าคุณจะต้องเสียเงินในการที่จะทำลายเศษอาหารตรงนี้ด้วยเป็นค่าไฟนะครับก็ขึ้นอยู่กับอัตราค่าไฟของคุณว่าหน่วยละเท่าไหร่นะครับก็ลองคำนวณดูแต่ผมเนี่ยก็จะหยุดเพียงแค่นี้แหละซึ่งผมไม่ได้คิดว่าจะต้องทำเป็นคาร์บอนขนาดนี้นะครับสิ่งที่จะต้องจ่ายนอกจากซื้อเครื่องนี้แล้วเพื่อที่จะกำจัดเศษอาหารแล้วนะครับคุณจะต้องใช้ในพื้นที่ที่ระบายอากาศด้วยนะเพราะว่าความร้อนที่ออกมาเนี่ยมันเหมือนทำอาหารเลยเศษอาหารซึ่งบางทีมีกลิ่นเน่ากลิ่นบูดหรืออาหารคละกันเนี่ยพอมันมีกลิ่นออกมาเนี่ยควรจะต้องทำที่ระเบียงนะครับถ้าทำในห้องเนี่ยกลิ่นจะฟุ้งบ้างเลยเพราะว่าตรงเนี้ยมันเหมือนต้มหรือนึ่งเศษอาหารกลิ่นมันต้องแรงกว่าอาหารปกติอยู่แล้วผมก็รู้สึกว่าประมาณนั้นนะครับแล้วก็นอกจากนั้นคือความร้อนที่ออกมาเนี่ยมันร้อนเต็มๆร้อนนานด้วยกว่าน้ำซึ่งมีอยู่ในเศษอาหารเนี่ยมันจะหมดนะครับปกติเราทำอาหารเนี่ยมันก็ยังมีน้ำอยู่นะแต่ต่างกันเวลาเรากำจัดเศษอาหารเนี่ยเราต้องการให้มันแห้งสนิทแล้วเป็นผงนะครับฉะนั้นความร้อนมันต้องถูกออกมาเต็มอยู่แล้วเต็มห้องอยู่แล้วฉะนั้นต้องวางที่ระเบียงอย่างเดียวนะครับและอีกอย่างหนึ่งคุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มในการกำจัดเศษอาหารแทนที่คุณจะทิ้งก็พอตอนนี้คุณจะต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นมาอีกเพื่อที่จะกำจัดเศษอาหารทั้งหมดซึ่งถ้าคุณมีเศษอาหารเยอะก็ต้องจ่ายเงินมากขึ้นนะครับผมก็รู้สึกว่ามันมีอยู่3เรื่องที่คุณจะต้องจ่ายนะครับ1คือเรื่องค่าไฟที่คุณต้องจ่ายค่าไฟให้กับเครื่องนี้แน่นอนเพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องกำเนิดความร้อนนะครับเพื่อที่จะระบายน้ำออกให้หมดแล้วก็เรื่องกลิ่นในห้องนะครับมาแน่ๆเต็มๆแล้วก็เรื่องที่3คือเรื่องความร้อนนะครับความร้อนที่จะเกิดขึ้นเนี่ยควรจะเป็นความร้อนที่ไม่ต้องเอาไว้ในห้องนะครับในห้องนี้มันจะร้อนเต็มๆเลยคุณเปิดแอร์นี่คุณโดนแน่ๆนะครับก็ต้องเอาไว้ระเบียงมากกว่า3เรื่องเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณถ้าคิดจะซื้อเครื่องนี้มาเนี่ยต้องพิจารณาด้วยนะครับผมก็หยุดเพียงแค่นี้ยืมเข้ามารีวิวให้ชมนะครับถามว่าผมจะใช้ไหมผมคงไม่ใช้แน่ๆเพราะว่ามันมีค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายอยู่3เรื่องใหญ่ๆเลยนะครับผมเองไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดท่านได้มีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบเพิ่มให้นะครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ